รุ่นกันต่อครับแม่นวะมันก็จะล่วงหากันหนึ่งของหนูดูครับเต้นเดี๋ยวไหมนี่แต่ว่าคือแหละครับวิธีบ้านทงครับเต้นอันยะหัวเต็มตัวเลยคือครับโอ้สี่ห้าโตดูนะครับพี่น้องมันพอได้อยู่ได้กินครับบ้านเฮาก็หาอยู่หากินจังสิเลยครับเอาละอันสุดท้ายอยู่ทางไหนเลยแกพุ่นตอนนี้เก็บตกตามซาครับน้ำเห็นเวทขอบวิถีบ้านทุ่งครับทางครับทำเลมันนี่ไปงานทานครับทำงานบ่ทำงานของปลาโคครับดูเลยปลาช่วงนะครับเอาเรียบครับเห็นเบิ้งภาพจะได้ชัดปลาโคนะครับ สวยงามครับวิถีบ้านทุ่งพามาหาอยู่หากินกับผ่านเป้าครับผ่านเป้าตัวนี้เป้าขุดกระสันที่เล็กกว่านี้ต่อไปขุดบ่หอดเลยมันครับมันเดี๋ยวเราลดมาครับก็พอได้อยู่ได้กินครับวิธีบ้านทงเฮาติดตามตอนต่อไปครับอาจจะพาไปเบิ้งยังกบหนูตามฤดูกาลครับบ่มีให้สุ